ประเด็นของสีกาก๊อฟสีกากอฟหรือฉายา AKA คือนักล่าปลาแซลมอนไอสัตว์ครั้งที่แล้วว่าผมถามพี่บิ๊กว่าแบบเฮ้ยสีกากอฟนี่หน้าตาดีหรือเปล่าพี่บิ๊กก็บอกเอ้ยหน้าตาดีทำไมอะกูไปดูข่าวมาแล้วไอสัตว์เอ้ยพี่บิ๊กเอ้ยพี่บวงต้องดู before ดิดู after ดิไอ้ before นั่นมันเหมยตูพี่บิ๊ก เหมยตูไหนวะ before นั่นมันผ่านแอปมาแล้วอ้าวไอ้รูปก็ดูดีรูปดูดีก็มันผ่านแอปไงพี่บิ๊กไปดูตอนที่เขาโดนจับดิไปดูก็เขาอาจจะเครียดไงพี่บวงอ้าวตอนนั้นเนี่ยขนาดระดับคุณกันโดนจับก็ยังหน้าโทรมเลยพี่บวงนี่มันก็ต้องเละอยู่แล้วธรรมดามันไม่ใช่แค่หน้าพี่บิ๊กอะไรอีกอะ ดูทั้งหุ่นน่ะกูนึกว่าเจ๊หงอ้าวก็ลูก3แล้วพี่บวกไปเอาอะไรเยอะอะก็ผ่านมานานแล้วเขาไม่ได้เพิ่งมาทำกันเขาทำตั้งนานแล้วมันไม่ใช่แบบเพิ่งปี้กันเดือนแล้วไอ้นี่มันแอบปี้กันมา3-4ปีแล้วพี่บวกก็ทรงมันก็ต้องเสียได้เป็นธรรมดาผมเข้าใจถ้าพอเข้าใจได้มึงเทียบก๊อฟกับเจ๊หงอะก็ถือว่าโอ้โฮยังดีกว่าเยอะหลายขุมไอ้สัตว์กูบอกให้หลายขุมหลายขุมใช่เปล่าล่ะ หุ่นพอกันหุ่นพอกันไหมหุ่นพอกัน แต่ว่าทรงหน้าดีกว่าเยอะพี่บวง ไม่ใช่แบบไฮโซหมูกรอบมันก็โหดไปอะข่าวปัจจุบันนี้เนี่ยพี่บวงศรีกาก๊อฟโดนจับแล้วนะพี่บวงทราบไหม7ข้อหากูเห็นแล้ว7ข้อหาโอ้โฮหนักเลยเหรอโดนแบบฉ้อโกงหมด7ข้อหานี่เกี่ยวกับแบบฉ้อโกงยักยอกแน่เออนอนอยู่แล้วมันก็เต็มๆอะนะเพราะในข่าวเขาใช่ลงไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศเรื่องแบบอืมชู้สาวอะไรอาอืมเขาบอกว่าศรีกาก๊อฟเนี่ย3ปีเนี่ยสามารถมีเงินหมุนเวียนอยู่ในบัญชีตัวเองได้385ล้านพี่บวงแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยไปตรวจเช็กบัญชีนี่เหลือ8,000ติดพนันอืมเข้มข้นไหม ชีวิตของศรีกากอฟสุดท้ายจะเหลือเท่าไรก็ไม่สำคัญแล้วยังไงก็เข้าคุกล่าสุดวันนี้บิ๊กเต่าพี่หมวกเห็นไหมข่าวบิ๊กเต่าจัดหนักฟาดสำนักพุทธหลักฐานเยอะแต่มึงไม่ทำอะไรเลยช่วยเหลือพรรคพวกกันเองที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างงี้มาตลอดคืออืมพอกูเห็นข่าวศรีกากอฟเนี่ยจนถึงวันนี้แล้วนะผมรู้สึกถึง definition เลยว่าศรีกากอฟเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยที่อธิบายหนึ่งใน personality ใน Dark Triad ที่ชื่อว่า Machiavellian พี่บวงอืมมันเป็นยังไงครับพี่บิ๊กอ้าว อันหนึ่งคือ Narcissist ทุกคนรู้จักคุ้นเคยอยู่แล้วความหลงตัวเองหมกมุ่นในตัวเองอีกอันหนึ่งก็คือ Psychopath ไร้ซึ่งความอืมเห็นอกเห็นใจผู้อื่นแต่สำหรับกูอะ3อันเนี้ยอันที่อันตรายที่สุดคือ Machiavellian ตัวร้ายที่คนจะดูไม่ออกมากที่สุด Machiavellian คนที่ทำร้ายจิตใจกูมากที่สุดในอดีตไม่ใช่ Narcissist ไม่ใช่ Psychopath แต่เป็น Machiavellian Machiavellian คือคนที่มองแต่การหาผลประโยชน์อย่างเดียวเลยชีวิตแม่งไม่คำนวณอย่างอื่นเลยในชีวิตกูต้องการประโยชน์อย่างเดียวกูเดินสายทุกอย่างชีวิตเพื่อเอาประโยชน์จากทุกคนรอบตัว แม้แต่ว่าถ้าคนที่อยู่ต่อหน้าจะเอาไฟฉายมาเคาะหัวตัวเองก็ไม่สนใจใช่คือเทคนิคการพูดคุยของเขามันจะเป็นการหวานล้อมากเขาจะไม่ใช่คนโอ้อวดเลยเขาจะเป็นคนซอฟต์เขาจะเป็นคนแบบว่าเขาสามารถดูดใจมึงได้อะทุกเทคนิคในการสื่อสารน่ะมันเพื่อโกหกมึงเพื่อหลอกมึงเพื่อเอามึงอย่างเดียวเลยว่าอันเนี้ยนะเป็นคนที่โคตรอันตรายแล้วคนจำนวนมากรวมถึงกูด้วยนะตอนนี้บางครั้งเรายังแยกไม่ออกเลยว่าเพื่อนรอบตัวเราที่เราสนิทที่หวังดีกับเราด้วย มาเจอเราซื้อของมาฝากเราไอ้ขี้ยนี่ Machiavellian หรือเปล่ามึงยังดูไม่ออกเลยด้วยซ้ำต่อให้มึงแบบว่าดูคนเยอะเพราะว่าไอ้อย่าง Narcissist มันดูง่ายไงแม่งชัดเลยไอ้เหี้ยแม่งมันมีเทรดที่มันชัดเจนมันโชว์หรือว่าคนที่เป็น Psychopath เนี่ยอาจจะไม่สามารถดูจากรูปลักษณ์ได้แต่มึงคุยไปแป๊บหนึ่งจะรู้เลยว่าไอ้เหี้ยนี่มัน Don't give a fuck คือแม่งไม่แคร์เหี้ยเลยอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมน้อยลงไปหน่อยแต่ Machiavellian เนี่ยเป็น threat หนึ่งที่มึงพยายามดูแล้วบางทีมึงยังงงเลย จนกว่ามึงจะไปถึงจุดวันหนึ่งที่มึงเห็นแล้วว่านี่คือสิ่งที่มันหวังจากตัวเรามาตลอดมึงจะอ๋อเหี้ยในใจกูตลอดที่ผ่านมากูนึกว่ามึงเป็นคน friendly แล้วมึงแคร์กูเนี่ยมึงแบบแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่พอถึงจุดหนึ่งแตกหักนะแม่งเปิดเผยตัวตนกูว่าถ้าคุยนอกข่าวก็คือว่าสีกากอฟนี่เป็น definition ที่ค่อนข้างชัดเจนพี่ผมว่าผมวิเคราะห์ใกล้เคียงไหมหรือว่ายังไงก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงนะคือศรีกากอฟเขาคงไม่ได้เข้าหาพระเพราะว่าแบบรูปร่างหน้าตาดีอืมเพราะว่าแบบว่าเลื่อมใสในธรรมะใช่มันก็ไม่มีอย่างอื่นหรอกที่ว่ามันจะเป็นเหตุผลให้ศรีกากอฟเขาเข้าหาสีกากอฟ นอกจากผลประโยชน์ทางด้านแบบทรัพย์สินการเงินเขาเพิ่งให้
สัมภาษณ์กับพี่หนุ่มไปอะที่ออกโหนกระแสวันนี้พี่บวงเขาพูดเลยโอ้ว่าเขาอะไปวัดบ่อยนะแต่เขาไม่เคยยกมือไหว้พระเลยเขาเดินไปเออหลังเวทีตลอดเดินไปกุฏิก็คือไม่ได้มีความเชื่อมโยงเหี้ยอะไรกับศาสนาแล้วอะเข้าวัดไปคือเข้าไปแบบไปเก็บค่าคุ้มครองไอ้สัสประเด็นเรื่องต่อไปที่มันน่าคุยมากกว่าความชั่วร้ายหรือทำไมถึงทำแบบนั้นคือ สังคมฉกฉวยจังหวะตรงนี้พยายามเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นในการที่จะผลักดันแก้ไขเปลี่ยนแปลงวงการศาสนาในเมืองไทย อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับผมพี่บวกผมไม่ได้อยากจะไปคุยเรื่องอืมมึงปียังไงมึงเอาไฟฉายมาตีคนไอ้นั่นโอเคทุกคนเห็นข่าวแล้วก็แล้วแต่คนจะดู แต่ประเด็นคือหลายคนหลายส่วนหลายหน่วยงานเนี่ยพยายามออกมานำเสนอว่าหลังจากนี้ต่อไปเราควรจะทำอะไรยังไงบ้าง ซึ่งมันมีหลายประเด็นมาก ผมว่าก็ไล่ๆไปเป็นอันๆว่าพี่บวงคิดว่าอันนี้ดีไหมเวิร์กไหมกับการที่จะปรับเปลี่ยนกฎระเบียบวินัยสงฆ์อะไรทั่วไปเนี่ยนะอันแรกที่เห็นคุยกันเยอะมากสุดรู้สึกว่าพ่อพี่มดดำก็พูดมั้งหรือใครอะสสนักการเมืองอะคือการผลักดันกฎหมายเอาผิดพระฆราวาสที่เคยใช้ในอดีตคือภิกษุที่อาบัติปาราชิกเนี่ยมีโทษจำคุก1-7 ปีสีกาที่ปี้กับพระมีโทษจำคุก1-7 ปีพระที่อืมอวดอุตริบอกหวยพรมน้ำมนต์ลงของติดคุก1-7 ปีอันนี้คือจากนักการเมืองกลุ่มหนึ่งที่เสนออันนี้พี่หมวกมองไงครับก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะเป็นไอเดียที่น่าสนใจกูคิดว่าควรจะมี อืมทำไมอะก็กูรู้สึกว่าถ้ามันไม่มีกฎหมายบังคับใช้แล้วคนมันก็ไม่มีความเกรงกลัวที่จะทำผิดหลักศาสนามันผิดแล้วมันโดนอะไรมันไม่โดนอะไรนี่ก็ถ้าเขาไม่เชื่อในศาสนาเขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นบาปเขาไม่ได้คิดว่ามันตกนรกเท่ากับว่าเขาไม่มีอะไรเลยที่เขาจะต้องเสียอืมเขามีแต่ได้เขาก็แบบหลอกคนที่เชื่อมันก็คือคอนเซปต์ของการฉ้อโกงประชาชนปะถ้าตัดเรื่องศาสนาออกไปคือกฎหมายฉ้อโกงมันก็มีอยู่แล้วไงแต่อันนี้คือกฎหมายเอาผิดคนปี้กันก็ใช่ไงมันก็ถือว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชนในมุมที่ว่าเอ้ยประชาชนเชื่อนะถึงเรื่องของศาสนาแต่คุณไม่เชื่อแต่คุณเอาตัวเองมาเป็นนักบวชในศาสนาที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันห้ามผิดศีลข้อ3ชัดเจนตรงนี้คนรู้กันอาทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเห็นต่างกับพี่บวกว่ะ อืมผมคิดว่าความผิดของการที่คุณไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้วก็หลุดไปกับกิเลสของคุณ level ที่ว่าแอบปี้คนเนี่ยผมคิดว่าอืไม่ควรมจะมาเป็นกฎหมายหลักเพอืมราะผมคิดว่ากฎหมายมันควรจะเป็นเรื่องของทุกคนและแอพพลายใช้กับทุกคนไม่ใช่ลงระบุที่ว่าไปจำกัดไปควบคุมคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพราะว่าผมค่อนข้างสนับสนุน secular state หรือการปกครองในรัฐที่แยกศาสนาออกจากอำนาจรัฐ เพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าควรจะมีกฎหมายที่ว่าถ้าพระปี้แล้วต้องติดคุกกูคิดว่าความผิดมันมีแต่กูคิดว่าโทษอะมันไม่สมเหตุสมผลกับความผิดที่ทแล้วโทษมันควรจะเป็นประมาณไหนอะถ้าอย่างนั้นำกูว่าโทษมันควรจะเป็นมึงโดนขับให้ออกถ้าอแล้วย่างนี้แก้กฎหมายมีชู้ด้วยไหมผู้ชายแต่งงานกับผู้หญิงจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไปปี้ผู้หญิงอื่นเมียจับได้ฟ้องชู้ มันเกี่ยวกับกฎหมายชู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะอ้าวมันคือคอนเซปต์เดียวกันก็คือคอนเซปต์ที่กฎหมายห้ามไม่ให้คนปี้โดยมีเงื่อนไขถูกปะปกติมึงปี้กันได้อยู่แล้วแต่ว่าเฮ้ยถ้ามึงมีเงื่อนไขคือมึงแต่งงานแล้วมันไม่ควรอันนี้อันเดียวกันมึงเป็นคนปกติมึงปี้กันได้แต่ว่าถ้าเฮ้ยมึงห่มผ้าเหลืองแล้วอ่ะกฎหมายบอกว่าเฮ้ยตรงนี้มีเงื่อนไขที่มันถูกห้ามอืมแบบนี้ได้ไหมมันพี่บวกไม่ใช่เรื่องของชู้แต่ว่าคอนเซปต์หรือว่าครักซ์ของเรื่องก็คือกฎหมายห้ามคนปี้กันเพราะมีเงื่อนไขหนึ่งอืม อ่า กฎหมายชู้เนี่ยมันเป็นกฎหมายแพ่งหรืออาญาวะพี่บวงถ้ากูจำไม่ผิดหลักๆมันจะเป็นเรื่องของแพ่งก็คือเรื่องของเงินแต่ว่าอาญานี่กูไม่รู้ว่ามันมีไหมมันไม่น่าจะมีอาญานะกูไม่คิดไม่รู้ว่าแบบถ้าโดนฟ้องมันถึงขั้นติดคุกได้ไหมแต่ว่าแบบเสียตังค์อะมีแต่ว่ากูคิดมันก็คือมันมีโทษทางกฎหมายมันถือว่ามีความผิดอาอะกูเออกูคิดว่ามีโทษทางกฎหมายได้ถ้าเอาจากที่พี่บวงอืมยกขึ้นมาเปรียบเทียบแต่ต้องเป็นโทษทางแพ่งไม่ใช่โทษอาญาแต่ว่าปัญหาคืออะไรรู้ป่ะถ้าในเมื่อตามหลักทางศาสนาพระไม่สามารถมีเงินได้ในครอบครองแต่มึงบอกว่าพระทำผิดต้องโดนปรับเงินไอ้เหี้ยพระก็ไม่ต้องเสียอะไรมึงก็เป็น กูไม่มีตังค์อยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่กูไม่โดนโทษในความในความเป็นจริงมันมีตังค์ติดคุก ถูกเปล่าล่ะในความเป็นจริงมันมีเงินอะมันมีเงินสะสมแล้วคนจำนวนมากก็ยังโดนฟ้องล้มละลายได้มันแล้วมันก็เกิดผลทางกฎหมายกับชีวิตมึงไปอีก
มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กนะพี่บวงมึงเป็นพระมึงโดนจับศึกมึงโดนปรับ1,500,000กับมึงไม่โดนปรับมันก็ต่างกันไงมันก็เป็นโทษที่ทำให้มึงจะต้องเป็นหนี้ใครสักคนหนึ่งเป็นหนี้รัฐอะไรอย่างเงี้ยที่มึงต้องไปหาเงินมาจ่ายเขาก็ได้ไหมอย่างเงี้ยคล้ายๆกับเรื่องชู้ไง ก็ต้องถามว่าแล้วถ้าพระไม่มีเงินจ่ายทำไงก็เหมือนกับคนทั่วไปที่โดนฟ้องแพ่งแล้วไม่มีเงินจ่ายทำไงก็ไล่ไปดิมึงก็ถอนทแต่รัพย์ว่าถ้ามึงเป็นสินมึงไปคนทั่วไปอ่ะมึงโดนถอนทรัพย์สินหมดแต่เป็นพระมันไม่มีทรัพย์สินไงมันก็เป็นพระต่อ หรือว่ามันโดนศึกด้วยโดนโดนจับศึกด้วยแล้วโดเป็นคนปกติแล้วเป็นหนี้โดนจับศึกเนี่ยมันต้องโดนอยู่แล้ว อันนี้เราไม่ต้อง question อยู่แล้วว่ามันต้องโดนไงแต่ว่ากูคิดว่าโทษของมันควรจะตันที่แพ่งเพราะกูคิดว่าการหลอกอะไรแบบนี้หรือผิดแค่แบบแอบปี้กันเงี้ยมันไม่ควรจะเป็นโทษจำคุกมันหนักไปสำหรับกูจำคุกมันเอาไปเก็บไว้ใช้กับคนที่มันเป็นคนมารเลวมากกูคิดว่าความผิดพลาด ถ้าไม่ได้มีเรื่องของเงินมึงยักยอกเงินวัดอันนี้อีกเรื่องนะซึ่งมันมีกฎหมายรองรับอยู่แล้วคือมึงก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่มึงมีธรรมชาติที่มึงสู้กับตัวเองไม่ได้มึงก็ทำผิดพลาดมึงไม่ได้เป็นคนทำหน้าที่มึงได้ดีจะถึงขั้นส่งเข้าไปในคุกเลยกูคิดว่าไม่เหมาะสมกับความผิดที่ทำได้ไหมก็ make sense นะคือโดนจับศึกแล้วก็โดนปรับแบบ อ่ะ100,000 ถึง1,500,000อะไรแบบนี้ข้อกำหนดตัวเลขก็ว่ากันไปใช่ก็ make sense นะรวมไปถึงไอ้พวกอวดอุตริบอกหวยพรมน้ำมนต์เหี้ยอะไรงี้ด้วยก็อืมอาจจะเป็นลักษณะของให้ข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เหี้ยอะไรก็ว่าไปอะก็คือไม่ใช่มึงจับคนไปขังคุกกูว่ามันอาจจะเยอะเกินไปแล้วก็เป็นการพุชให้รัฐกับศาสนามันยิ่งพันกันเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันจะยิ่งยากในการแก้ในภายหลังถ้าทำแบบนี้มันไม่เป็นการผลักดันให้มันกลายเป็นรัฐศาสนาเหรอใช่ไงแบบนี้เอากฎหมายห้ามฆ่าคนห้ามฆ่าสัตว์ออกด้วยไหมไม่เอาออกดิ ศีลอ้าวแต่ศีลข้อ 1ของศาสนาพุทธเลยใครก็รู้อะห้ามฆ่าคนการห้ามฆ่าคนหรือการห้ามฆ่าสัตว์มันไม่ได้ศาสนาพุทธมันไม่ได้เป็นเจ้าของ คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมันไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยนี่ไอเดียของศาสนาพุทธถ้าว่ามึงกฎหมายมึงห้ามฆ่าคนมึงลอกพุทธมันไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยคือในสังคมเราต่อให้ไม่มีพุทธอะมันก็ไม่ควรจะฆ่ากันในสังคมมันไม่สงบสุขไงไม่ได้เหรออย่างนี้หมายความว่าถ้าในกฎหมายไทยมันมีกฎหมายที่เบสมาจากพุทธต้องเอาออกให้หมดไม่ไม่ใช่งั้นมีความเป็นรัฐศาสนาไม่ใช่อ้าว มันไม่ใช่ว่ามันไปถ้าเกิดว่ามีกฎหมายในซ้ำกับศาสนาพุทธแล้วต้องเอาออกหมดไม่ใช่แต่ว่าใช่ซ้ำไม่ต้องเอาออกแต่ว่าถ้าเบสจากศาสนาพุทธคือศาสนาอื่นไม่มีเลยแต่ศาสนาพุทธมีแล้วไทยเอาข้อนี้มาเป็นกฎหมายด้วยเพราะว่าเฮ้ยดูมัน make sense แบบนี้ต้องเอาออกใช่กูว่าควรเอาออกกูว่าจริยธรรมศีลธรรมในศาสนาเป็นเรื่องปัจเจกไม่ควรจะเป็นเรื่องของกฎหมายหรือรัฐแต่ว่าถ้ามันดัน make sense แล้วมันเป็นเรื่องที่มันกระทบกับคนจริงๆอะแต่ว่าก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีกฎหมายอะก็ได้ก็แสดงว่ามันไม่ได้อิงจากศาสนาไงมันมีเหตุผลของมันไงไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นศาสนาอย่างเช่นสมมุติว่ากูเป็นไล่อิสลามแล้วกูบังคับทุกคนห้ามกินหมูเงี้ยมันก็เฮียมันเอาเรื่องของมึงส่วนตัวมาบังคับคนอื่นไม่ได้ไงแต่ถ้ามัน make sense มันก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นของรัฐศาสนาใดศาสนาหนึ่งแล้วมันก็คือมันแอพพลายใช้กับทุกคนได้อย่างนี้ได้ไหมพี่บุ๋มอย่างนี้กูก็สามารถบอกได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่มึงจะเอาผิดพระที่แม่งมีอะไรกับศรีกามันก็ไม่ใช่เรื่องของศาสนาเพราะว่าในความเป็นจริงอ่ะมันขาดจากความเป็นพระตั้งแต่มึงไปเอากับศรีกาแล้วเอาเรื่องนี้มันคือคนหนึ่งที่ปลอมตัวเป็นพระไม่เกี่ยวกับศาสนา เอาเพราะเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นมึงจะบอกว่าไอ้ที่กฎหมายนี้มันจะเป็นรัฐศาสนา มันก็ไม่ใช่มันถูกป่ะมันมีคนถกเถียงประเด็นนี้เยอะพี่บวงกับเมื่อไหร่มึงขาดความเป็นพระเออเพราะฉะนั้นน่ะถ้าสมมุติว่ามึงบอกว่าไอ้ความเป็นพระเนี่ยมันไม่ได้ขาดตอนปี้กันเนี่ยมันไปขาดตอนไหนอย่างงี้คือถ้าสมมุติว่ามึงรู้ตัวว่าจะโดนจับได้มึงต้องรีบปี้ให้เร็วที่สุดอะมึงปี้รัวเลยก่อนที่มึงจะขาดความเป็นพระแบบนั้นเหรอกูคิดว่ามันความเป็นแบบพระมันจะขาดตอนที่มึงได้บอกกล่าวแล้วก็ได้บอกกับทุกคนแล้วว่ามึงออกจากการเป็นพระแล้วการที่มึงยังมีจีวรการที่มึงยังมีตำแหน่งเนี่ยมันยังมีความผูกกับความเป็นพระอยู่ต่อให้ความประพฤติมึงอะในทางพระวินัยเนี่ยมึงขาดแล้วมึงหมดแล้วแต่ว่าสังคมอะเขายัง perceive มึงเป็นพระอยู่เหมือนกับว่าในกรณีของจ่าคลั่งที่โคราช มันก็ไม่ได้ขาดจากความเป็นทหารไหมในการที่มันออกไปทำอะไรแบบนั้นน่ะมันก็ยังพอมองออกว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่เขาทำตรงนี้อย่างงี้คือถ้าสมมุติว่ากูเป็นพระแล้วกูก็แบบปี้ศรีกาเป็นเรื่องปกติไม่มีใครรู้อืมแต่ว่าวันหนึ่งมันเริ่มมีข่าวระคายแล้วมึงคิดว่าแบบอีก3วันเนี่ยคนแม่งจะรู้ไปทั่วมึงจะโดนจับศึกแล้วอืมคือภายใน3วันนั้นมึงรีบแบบโทรเรียกกะหรี่มารัวๆมาจัดปาร์ตีรัวๆแบบนั้นเออถือว่ามึงยังเป็นพระอยู่มึงก็ยังเป็นพระอยู่ในสายตาคนข้างนอกถ้าเขาไม่รู้ว่ามึงทำแบบนี้ถ้ามึงออกมาแล้วมึงเดินช้าๆหัวมึงโล้นจีวรมึงสวยแล้วมึงอ้าวญาติโยมทำบุญทำทานอ้าวเหี้ยข้างนอกเขายังยกมือไหว้มึงอยู่ไอ้เหี้ยนี่ไม่เป็นพระเหรอก็ถือว่าใช่เปล่าล่ะไม่มีความผิดเพราะว่าสุดท้ายคนก็มองว่า
ถ้าเอากฎหมายอันนี้มาใส่ในกฎหมายไทยเดี๋ยวมันจะเป็นรัฐศาสนา ก็เป็น อื ช่อง ม โหว่ให้พระสามารถปี้กะหรี่ได้เต็มที่นะตอนนั้น ก็ใช่ไงเขาทำได้ แต่เขาไม่ควรทำแต่เขาทำได้พี่บวงจะทำอะไรก็ได้ ถ้าไม่มีคนรู้มันก็ทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าคนรู้แล้วก็จบไงพี่บวงมันก็คืออย่างนั้น อืม ถูกปะล่ะแต่โอเค ผมเข้าใจว่าในทางพระธรรมวินัยเนี่ย มันขาดไปแล้วก็คือมึงขาดตั้งแต่แบบว่าทางเจตนาทางจิตวิญญาณมึงขาดไปแล้วนี่ผมเข้าใจ แต่ว่าผมก็จะมองว่าความเป็นพระเนี่ย มันไม่ได้มีมุมมองว่ามึงขาดเพราะมึงปฏิบัติไม่ได้ แต่มันยังมีมุมมองที่คนอื่นเขามองมึงเข้ามาด้วย อ้าวแล้วในกรณีที่ใช้ความเป็นพระหลอกลวงคนอื่น เพื่อได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองอะ อืม ไม่ถือเป็นการหลอกลวงประชาชนแล้วต่างจากศาสนาเหรอ? ยังไงนะพี่บวงอันนี้ประเด็นใหม่แล้วเหรอ? ไม่ก็ประเด็นเดิมเนี่ยแหละไอ้เรื่องรัฐศาสนาเนี่ยแหละที่บอกว่าถ้าจะเอาผิดพระนี่มันกลายเป็นรัฐศาสนาแล้วนะควรจะแยกศาสนากับรัฐออก คือเอางี้ก่อนประเทศไทยอะเป็นรัฐศาสนา เราไม่ได้กลัวว่ามันจะเป็นรัฐศาสนา ประเทศไทยเป็นรัฐศาสนา ผมแค่เสนอว่า ถ้าอยากจะคงอยู่ให้รัฐมันมีความเป็นเอกเทศ ไม่มีอำนาจทับซ้อน และให้ศาสนามันเติบโตได้อย่างเข้มแข็งเนี่ย การแยกศาสนาออกมาจากรัฐเป็นการแยกอำนาจมนุษย์ออกจากตัวศาสนา ศาสนามันไม่ควรจะมีอำนาจ หรือเงินทอง หรือผู้หญิงเข้าไปเกี่ยวข้อง ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับทั้งกับรัฐ และทั้งกับศาสนา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเสนอก็คือ ผมอยากให้ความเป็นรัฐศาสนามันน้อยลง ไม่ใช่มากขึ้น เพราะว่ามันจะแก้ยาก ถ้าเรายิ่งให้กฎหมายมันมีส่วนมากขึ้นกับสิ่งที่พระจะต้องปฏิบัติ อะไรอย่างเงี้ย ได้ไหม? มีเหตุผลไหม? ก็ถ้าอย่างงั้นน่ะผมถึงได้บอกไงว่า มันก็ไม่เกี่ยวกับไอเดียที่ว่า เฮ้ย มีกฎหมายนี้เพิ่ม แล้วมันจะกลายเป็นรัฐศาสนาขึ้นมา หรือมันจะมีความเป็นรัฐศาสนามากขึ้นอยู่ดีอะ อ้าว เพราะว่ากฎหมายมันไม่ได้เอาผิดพระ แต่กฎหมายมันเอาผิดคนที่ใช้คำว่าพระมาฉ้อโกงเนี่ย นี่คือสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อ ใช่ ก็คตั้ืงอ แต่ต้น เราก็ไม่ผิด เอาผิดเรื่องของการฉ้อโกง การยักยอกไง ซึ่งมันมีกฎหมายอยู่แล้วในมุมผมอะ ไม่ได้เหรอ? ก็ใช่ไง คือในมุมหนึ่ง ก็คือมันก็ต้องเอาผิดทุกช่องอะ มันไม่ใช่แค่ว่าประเด็นนี้มึงเอาผิด แต่ประเด็นอื่นมึงปล่อยให้มันเป็นช่องโหว่ อืม ก็ถ้าเกิดว่าอย่างตัวอย่างนี้ ก็คือ ถ้าจะเอาผิดเป็นแพ่งมันดูสมเหตุสมผลมากกว่าเป็นโทษจำคุก 7 ปี ใช่ ทีนี้อีกอันหนึ่ง ผมไปอีกอันหนึ่งแล้วนะพี่วง ข้อเสนอของสำนักพุทธ สำนักพุทธมีนโยบายที่จะออกกฎกระทรวงและพรบสงฆ์ที่บอกว่า ห้ามวัดถือเงินสดเกิน 100,000 บาท ที่เหลือต้องเข้าธนาคารอย่างเดียว บังคับใช้นี่ไง 1 ตุลาคมนี้ แสดงว่าเดินแล้วนะเรื่องนี้ อันนี้คือประเด็นแรก วัดถือเงินสดไม่เกิน 100,000 ที่เหลือเข้าธนาคาร 2 ส่งรายงานการเงินทุกเดือน อืม ในมูฟนี้ของสำนักพุทธ พี่บ่วงมองไงครับ? ขั้นต่อไปก็เก็บภาษีเปล่า? แต่ว่าต่อให้ไม่ถึงขั้นเก็บภาษี ก็ถือว่าก็ดีขึ้น มีความโปร่งใสมากขึ้นไง มันคืออีกก้าวหนึ่งที่จะเข้าไปถึงเรื่องของความโปร่งใส เห็นด้วย ใช่ไหม? ทั้งที่ต้องส่งการเงินและถือเงินสดเยอะไม่ได้ นี่พี่บ่วงเห็นด้วยนะ ที่จะเป็นกฎหมาย ผมว่าอันนี้ผมเห็นด้วยพี่บ่วง อืม อันนี้ผมเห็นด้วย อันต่อไปอันที่ 3 ข้อเสนอของตำรวจสอบสวนกลาง ตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยได้จัดตั้งศูนย์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาขึ้นมาพี่บ่วง เพื่อรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับพระสายเสวๆเนี่ย หรือพระที่ทำผิดเรื่องอื่นด้วย ไม่ใช่แค่สายเสวเท่านั้น ก็สามารถอินบ็อกซ์เข้าไปที่เพจของตำรวจสอบสวนกลาง CIB ได้ หรือโทร 082-123-7166 พี่โทรบ่วง ติดอยู่ 1 อาทิตย์ ติดอยู่ 1 อาทิตย์ หลังจากนั้นไม่มีคนทำแล้ว จริงเหรอ? มันจะเป็นอย่างงั้นเหรอ? ไม่ ก็ตตำรวจ ามสเต็ปวัวหายล้อมคอกอะ เอ๊ย แต่ว่าตำรวจสอบสวนกลางเราทำงานดีนะ มีผลงานเยอะนะพี่บวง อ๋อ โอเค สพีน่ับบวง สนุน ก็อันนเป็นเรืี้ ่องดี อันนี้ดีนะ ก็ถือว่าอย่างน้อยก็มีช่องทางในการแจ้งข้อมูลข่าวสารมากขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ตั้งใจที่จะลงมาทำเรื่องนี้จริง ๆ มันก็จะมี เพาว์เออร์ มากกว่าที่แบบว่าปล่อยให้คนไปร้องเรียนกันแบบทางนู้นที ทางนี้ที อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันมีคนมารับเรื่องนี้เฉพาะอย่างเดียว มันก็จะมีแบบ Expertise ไงพี่บวง คือมันเก่งเรื่องจับพระโดยเฉพาะ อันนี้ถือว่าดี อันที่ 4 อืม ข้อเสนอของอาจารย์จตุรงค์ จตุรงค์บอกว่าตัวเองเนี่ย หลังจากเจอข่าวนี้เข้าไปเนี่ย ตัวเองจะลงการเมืองแล้ว จะเข้าไปทำแก้กฎหมาย เสนอกฎหมายที่จะมาจัดการสงฆ์เนี่ย โดยที่ ข้อเสนอแรกของอาจารย์จตุรงค์ ก็คืออยากปฏิรูปพระ โดยการที่ทำให้พระเนี่ยมีสถานะใกล้เคียงกับฆราวาส คือเลือกตั้งได้ ฟ้องร้องได้ ถูกฟ้องได้ แล้วก็อาจจะแบบ ขึ้นศาลได้ อะไรอย่างเงี้ย พี่บวงมองประเด็นนี้ยังไง? ประเด็นอืนี้ยากนะ ผมคิดม นานมากเลยพี่บวง ผมไม่รู้ว่าความเหเอมาะสมอ แม่งอยู่ตรงไหน
เรื่องเนี้ย คือคือในมุมหนึ่งอ่ะกูรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าพระมัน subject to law เหมือนกับคนทั่วไปอ่ะมันก็ควรจะมีสิทธิ์เหมือนกันปะ ใช่ไง ก็ในเมื่อถ้ากูมีความเห็นว่าไอ้เชี่ยกฎหมายก็ควรจะบังคับใช้กับพระได้ อืม พระก็ควรจะมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง อืม มัน แต่ ถึงจะ make sense ใช่ แต่ว่าในทางพุทธศาสนาเขามองว่าอ้าวถ้ามึงทำให้สถานะเท่ากันนี่มึงไปเห็นพระยืนอยู่ในศาลเงี้ยเห็นพระแม่งด่ากันอยู่โดนฟ้องอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมของนักปฏิบัติ นักละทางโลกเนี่ยมันสูญสลายไปไงมันก็คือแบบว่าจะสูญเสียคอนเซปต์นี้ไปเลย หรือว่ามันก็เป็นการพัฒนาไปข้างหน้าว่าคุณไม่สามารถเก็บทุกอย่างให้พระมันเป็นทรงนี้ได้ มันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนที่ผมมองไง กูค่อนข้างเห็นด้วยกับอาจารย์จตุรงค์นะที่ว่าต่อให้ตอนฟังครั้งแรกมันจะขัดแต่ว่าพอมานั่งคิดไปสักพักเนี่ยมันรู้สึกว่ามันต้องทำคือกูรู้สึกว่าในปัจจุบันมันเป็นเรื่องของการที่ถ้าพระทำตัวดีพระมีความเป็นพระจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้รับผลกระทบกับเรื่องพวกนี้ไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง ใช่ ในมุมกู ใช่ แล้วก็ต่อให้มึงมีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ถ้ามึงเป็นพระแล้วมึงคิดจริงๆว่ามึงละทางโลกแล้วมึงก็แค่ไม่ไปเลือกตั้งแค่ไม่ไปใช้สิทธิ์ ใช่ คือการที่พระมีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้หมายความว่าถูกบังคับว่าต้องไปเลือกตั้งนะ อืม แบบตอนวันเลือกตั้งคือแบบโอ้โหคนมาเข้าวัดแล้วก็บอกว่าเฮ้ยหลวงพ่อต้องไปเลือกตั้งมันไม่ใช่แบบนั้น ใช่ กูคิดว่ามันก็แค่สิทธิ์ ผมเห็นด้วย อืม ผมเห็นด้วยว่าถ้าคนที่เป็นสายชาวพุทธกังวลว่า แล้วให้พระมาทำเรื่องทางโลกนี่มันก็สูญเสียไปสิผมว่าไอ้เรื่องตรงนี้มันควรจะไปอยู่ในวินัยสงฆ์แต่ว่า ใช่ โด มัน ย ควรจะเป็นสิ่งที่พระตัดสินใจเอง ทางพระไปคุยกันเองว่าแล้วถ้าเราเลือกตั้งได้แล้วเราควรจะออกไปเลือกตั้งไหมหรือเราจะงดใช้สิทธิ์เพื่อรักษาความเป็นทีมแห่งการละโลก อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของสงฆ์ไปคุยกัน แต่ว่าตัวรัฐเนี่ยให้สิทธิ์ก่อน มองว่าคุณน่ะไม่ได้เป็นเทพ แต่คุณก็เป็นคนเหมือนเราที่อาจจะบางวันอาจจะต้องการเรียกร้องหรือส่งเสียงหรือเปลี่ยนแปลงกฎหมายอะไรบางอย่างเพื่อตัวคุณเองหรือเพื่อสังคม ผมก็จะมองไปในทางที่ว่าคิดไปคิดมาแล้ว แม้มันจะดูคิดยากนะ แต่ผมเห็นด้วยว่ะพี่บอก ว่าสถานะพระมันควรจะลดจากการเป็นเทพไปเป็นคารวาสเหมือนกัน มึงไม่ควรจะมองมันฉีกออกเป็น2โลกแบบนี้ เพราะว่าไม่ practical อะสำหรับกู อืม อันนี้คือข้อเสนอแรกของอาจารย์จตุรงค์นะ อันที่2คือ พระต้องชี้แจงทรัพย์สินเมื่อบวชครบ1 ปี แต่เป็นเฉพาะสำหรับพระชั้นสูง ถ้าตัวกระจอกก็หรือตัวเล็กๆก็ไม่ต้อง แต่ไอตัวที่แบบมีตำแหน่งมีเงินเดือนอะไรเงี้ยจะต้องส่งบัญชีทรัพย์สินให้ตรวจสอบเมื่อบวชครบ1 ปี อันนี้เป็นไงพี่หวง มันควรจะต้องทุกคนปะถ้างั้นอ่ะทำไมถึงกำหนดแค่แบบว่าสำหรับคนที่มียศสูง ผมก็ไม่รู้ไงเขาพูดมาว่าเขาจะเอาแบบว่าเล็งเฉพาะตัวใหญ่เหรอแต่ว่ามันก็ไม่ทั่วถึงไงใช่ไหม อย่างนี้ก็ไปซุกกับตัวเล็กได้ดิพระตัวใหญ่ได้เงินมาก็แบบเฮ้ยมึงเอาไปซุกหน่อยมึงไม่โดนตรวจกูโดนตรวจได้ อ่า เป็นช่องโหว่ เป็นช่องโหว่ มีนอมินี ผมเห็นด้วย แต่ว่าการชี้แจงทรัพย์สินเนี่ยมันจะเป็นการเหยียดหยามแล้วดูถูกพระเกินไปไหมพี่บวงมึงให้พระมาทำแบบนี้เอาความเชื่อใจความศรัทธาความเมื่อมึงไม่ได้มีเป็นผู้ทรงศีลแล้วทางตรงมึงโดนตรวจสอบแล้วอะมันก็จะโดนสังคมมองลบลงมาหน่อยหนึ่งไหมพี่บวง ไม่นะกูคิดว่าถ้ามึงโดนตรวจสอบแล้วมึงขาวสะอาดคนก็น่าจะยิ่งนับถือมึงนะ อืม แบบว่ามึงมีคนมาตรวจสอบแล้วมึงไม่มีทรัพย์สินเลยเงินไม่เคยเข้าเลยคือมึงแบบว่าเป็นพระแบบเรียวอ่ะมึงไม่แตะเงินเลย มึงบอกว่าเงินเอาเข้าวัดให้หมด แล้วก็ไปพัฒนามีโปร่งใสแบบว่าตรวจสอบได้ แบบนี้คนมันก็จะยิ่งเลื่อมใสปะวะเฮ้ยพระคนนี้คือละทางโลกจริงๆไม่เคยแบบแตะเงินเลย อืม อืม กูคิดว่าอันนี้เห็นด้วยเหมือนพี่บวงเลยคือทำได้ แต่ว่ามึงไม่ต้องละเว้นก็คือทำให้หมดควรจะแอพพลายให้กับทุกคน ถูกไหมเรื่องของการ อืม ส่งบัญชีทรัพย์สิน อืม ถูกไหมอันนี้เห็นตรงกันนะ อันที่3ที่อาจารย์ตกลงเสนอก็คือ การจับเก็บภาษีของวัดอย่างที่เราเคยคุยกันมาหลายครั้งว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่มันจะต้อง transform องค์กรแบบนี้ ให้ถูกตรวจสอบบัญชีได้ มีข้อมูลอะไรชัดเจนเพราะที่ผ่านมาเนี่ย เรียกว่าหละหลวมกันมานานโล่งๆโจ้งๆกันมานานแล้วพี่บงเรื่องจัดเก็บภาษีพี่บงมีความเห็นไหม ก็สมควรนะมันสมควรจะเก็บภาษีตั้งแต่แรกแล้วอะเรื่องของภาษีศาสนาเนี่ย อันนี้ของอาจารย์จตุรงค์แล้วถ้าส่วนตัวพี่บงพี่บงคิดว่าหลังจากที่เจอเนี่ยมันบานผ่านนี้แล้วมันมีอะไรอย่างอื่นที่พี่บงคิดว่ามันน่าเติมหรือว่าน่าตั้งคำถามเพิ่มไหมควรจะแอดเพิ่มกับการที่ว่าถ้าจะปฏิรูปศาสนาทั้งทีเนี่ย
พาร์ทไหนที่คนมันยังไม่ได้พูดถึง ผมไม่มีถึงไอเดียอื่นนะฮะ อันนี้ถือ สำห ว่า รับผม มันก็ เฉ ครอบ ย ครอบคลุมในระดับหนึ่งแล้วนะ ๆ อืม งั้นผมมี 4 หัวข้อที่จะมานำเสนอก่อนจะจบ พี่บวงลองฟังแล้วก็วิจารณ์เป็นข้อ ๆ ไปก็ได้ว่า ดีไม่ดีควรทำหรือไม่ควรทำโซลูชันแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ อันนี้เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ผมพูดไปหลายครั้งแล้วก็คือพระลดสถานะลงมา สามารถทำธุรกรรมได้เหมือนคนทั่วไป อันนี้ผมคิดว่าสมควรทำอันแรก อันนี้พี่บวงเห็นด้วยไปแล้ว ข้อที่ 2 คือประเด็นที่พี่กิ๊ก มายุรินทร์พูดในรายการโหนกระแสเมื่อวานพี่บวง อืม พี่บวงรู้จักพี่กิ๊ก มายุรินทร์ไหม? ไม่รู้จักชื่อแฮะ แต่ว่าถ้าเห็นหน้าอาจจะรู้ว่าเป็นใคร พี่บวงได้ดูโหนกระแสเมื่อวานไหม? ไม่ได้ดูเลยครับ งั้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง คือพี่กิ๊กเนี่ยก็เป็นดาราหญิงท่านหนึ่งที่เรียกว่าเป็นรุ่นพี่แล้วล่ะ แล้วเป็นดาราสายธรรมคนหนึ่งที่ผมเรียกว่าน่าจะภาพลักษณ์ดีระดับต้น ๆ ของประเทศไทยแล้ว คือดู real ดูจริงใจ ดูแบบว่าศรัทธาในพระธรรม แล้วก็หวงแหนห่วงใยกับพระพุทธศาสนา ก็ อืม เข้ามาในรายการโหนกระแสเมื่อวาน ในฐานะของคน heal ใจ เพราะว่า ณ ปัจจุบันนี้ข่าวนี้มันสะเทือนจิตใจชาวพุทธทั่วประเทศไทยแบบว่าอกเขา สั่ เรี น ยกว่า ขวั ค ญ น แข เสื่อม วน ศรัทธา กันเยอะมาก พี่กิ๊กก็เป็นคนที่มีความสามารถในการประนีประนอม พูดปลอบประโลม แล้วผมคิดว่าการที่พี่หนุ่มเชิญพี่กิ๊กมานะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะ ไปย้อนดูได้ ผมว่าพี่กิ๊กพูดโคตรดี คือวิธีการวางตัว หรือว่าเหตุและผลในการที่พี่กิ๊กให้น้ำหนัก ให้ความเห็นตรงนั้นนี้เนี่ยทำได้ดีมาก แล้วก็ไม่ได้เจอหน้าพี่กิ๊กแกนาน เพราะว่าเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ไปบวชนานโกนหัวเลยพี่บวง ตอนนี้ก็เรียกว่ามาแบบผมสั้นน่ะ แต่ก็ มาปฏิบัติหน้าที่เป็นเหมือนลูกคู่ให้กับพี่หนุ่ม ทำได้ดีมาก แต่ว่า อัดพาร์ตที่ว่าผมเห็นด้วยแล้วผมชื่นชมพี่กิ๊กออกไป มันมีประเด็นบางประเด็นที่ผมไม่เห็นด้วยที่พี่กิ๊กพูด และอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเอามาคุย ก็คือพี่กิ๊กขอให้ชาวพุทธเนี่ยอย่าหมดศรัทธากับพระพุทธศาสนา เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย trend มันตกต่ำลงมาเยอะ แล้วพระบางวัดเนี่ยแม่งไม่มีข้าวจะแดกแล้วหลายวัดอะ คนแม่งไม่ไปทำบุญ ไม่ไปถวายปัจจัยไง มันเป็นช่วงที่กระแสพระตกต่ำ พี่กิ๊กก็เลยเหมือนเชิญชวนว่า เฮ้ย มันเป็นเรื่องของพระไม่กี่รูปนะ ยังไงเราในฐานะชาวพุทธเนี่ย เรามีหน้าที่ในการสั่งสมบุญบารมี เข้าไปทนุบำรุงอุดหนุนให้วัดมันไปต่อได้ อันนี้พี่กิ๊กก็พูดไป ซึ่งพอพี่กิ๊กพูดตรงนี้เนี่ย พี่กิ๊กก็มียกตัวอย่างว่า เราจะเลิกทำบุญกับพระในวัดทำไม? เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนไม่กี่คน แต่ว่าองค์กรน่ะไม่เกี่ยว เปรียบเทียบกับถ้าเราไปทำบุญโรงพยาบาล แล้วผอ. โรงพยาบาลเนี่ยไปฆ่าคน มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะหยุดบริจาคให้กับโรงพยาบาล ไม่ใช่หรือ? มันไม่เกี่ยวกัน อืม อันนี้คือเหตุผลที่พี่กิ๊กให้ไว้ แล้ว โอ้โฮ พี่บวงคนสนับสนุนเยอะมาก เรียกว่า โอ้โฮ คอมเมนต์นี่ลั่นแบบปั๊บ แบบสุดยอดพี่กิ๊ก ตอนแรกผมก็คิดอย่างงั้นพี่บวง แต่ว่าผมไปนั่งคิดไปคิดมา ผมเริ่มไม่เห็นด้วย มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ พี่บวงมองเหมือนผมไหม? มองเหมือนกัน เพราะว่ามันเปรียบเทียบแบบนี้ไม่ได้เสียทีเดียว อย่างที่พี่บิ๊กบอกอะ ฟังตอนแรกมันเมกเซนส์นะ แต่พี่บิ๊กอย่าลืมว่าองค์กรศาสนากับโรงพยาบาลเนี่ย มันมีการตรวจตา มีความโปร่งใสแตกต่างกันอย่างชัดเจน อา ระดับความคอร์รัปต์มันต่างกันอย่างชัดเจน อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ดี ในมุพี่บวง มแรกเลยนะ ในมุมแรก อืม แต่ว่ามุมของผมเนี่ย ที่ผมมานั่ง เอ๊ะ แล้วมาคิดทีหลังเนี่ย อาจจะไม่เหมือนกับพี่บวง แต่ว่าผมเห็นด้วยกับที่พี่บวงพูดนะ ในมุมของผมเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของเจตนาการทำบุญเว้ย การที่เราจะไปทำบุญที่วัดเนี่ย เราควรจะไปด้วยเจตนาที่ว่า เราจะทำบุญที่วัดนี้นะ เพราะว่าวัดเนี้ยกับบุคลากรเนี่ยมันของจริง มันน่าเลื่อมใสจริง มันไม่แฟนตาซี มันไม่ลับอะไรเลย มันเป็นนักปฏิบัติและนักสานต่ออุดมคติแบบออริจินัล ถ้า อืม วัดไหน พระกลุ่มไหนเนี่ยเขาโชว์ให้เราเห็นได้ว่าตรงนี้เขายึดถือได้ มันน่าศรัทธา มันน่าเคารพไง มันควรจะเป็นเหตุผลของการบริจาคของมึงว่า เฮ้ย กูมองว่าวัดนี้นะ พระนี้นะ สมควรได้รับการสนับสนุนและอยู่คู่กับชุมชนเราต่อไป เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ มัน heal ใจคน มันเป็นที่พักพิงคนที่แบบแตกสลายได้ แต่ว่าเขาไม่ได้พักพิงแบบเลี้ยงไข้เหมือนที่พี่บุ๋มเคยพูด ไม่ใช่ แต่เป็นการให้คำพักพิงและให้ปัญญาเขากลับไป เพื่อให้เขาไปโบยบินด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพวกวัด ผมคิดว่าถ้าเราเจอคอนเซปต์แบบนี้แล้วเราทำบุญบริจาคเนี่ย สมเหตุสมผลมาก มันไม่ควรจะเป็นเหตุผลที่ว่า มึงเข้าไปทำบุญ เพราะว่ามึงต้องการไปซื้อแต้มบุญ แล้วก็ อืม เอาแต้มบุญนี้ไปใช้ ผมคิดว่ามันไม่ได้
แค่ว่าคุณเป็นชาวพุทธแล้วคุณมีหน้าที่ในการทำนุบำรุงโดยที่คุณไม่ดูเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างผมก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยแล้วอย่างกรณีของโรงพยาบาลที่พี่กิ๊กเขายกมาผมคิดว่ามันก็ไม่เข้าอะพี่บวกมันไม่ใช่ตัวอย่างที่มันยกมาได้อะอย่างที่พี่บวกพูดอีกอย่างหนึ่งมันจะไปเชื่อมกับเรื่องแรกที่เราพูดกันแล้วก็คือเรื่อง branding กับ storytelling ยังไงพี่บวกมึงลองคิดดูว่าถ้าวัดที่มัน branding ดีมัน storytelling ดีแต่เนื้อในมันไม่ดีจริงคนมันก็ศรัทธาอยู่ดีเพราะว่าคนมันเห็นแค่ branding แล้วคนมันก็สนับสนุนวัดที่ branding ดีแต่ข้างในเละเทะหมดนี่ไงคือคนมันไม่รู้ทันไงผมคิดว่าเหตุผลที่จะทำบุญโรงพยาบาลเนี่ยมันต้องเป็นเหตุผลเดียวกับที่ทำบุญในวัดก็คือเราคิดว่าสถานที่แห่งนี้บุคลากรแบบนี้มันควรจะได้รับการสนับสนุนเพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับสังคมเรามันควรจะแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันบางคนมันไม่มีทรัพยากรในการไปโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้ส่วนเนี้ยมันเป็นเหตุผลที่ทำให้มึงอะเข้าไปสนับสนุนบริจาคโรงพยาบาล เพราะมึงอยากให้โรงพยาบาลนี้มันอยู่คู่กับสังคมต่อไปสิ่งที่เราได้มันไม่ใช่แต้มบุญแต่มันเป็นสังคมที่ทุกคนมันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมันคิดถึงความทุกข์ของผู้อื่นอันเนี้ยคือสิ่งที่สังคมได้พร้อมกันไม่มีแต้มบุญไปที่มึงถ้ามึงไปทำบุญโรงพยาบาลโดยที่มึงมองว่าโรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่ช่วยผู้คนแบบจริงๆชัดที่สุดแล้วมันไม่มีอะไรดีไปกว่าโรงพยาบาลแล้วถ้ากูเอาเงินไปที่นี่แต้มบุญมันต้องถึงกูแน่เลยอ้าวเหี้ยกูคิดว่า ถ้ามึงทำบุญด้วยเหตุผลนี้แม่งก็เหมือนเดิมแม่งไม่ต่างอะไรกันเจตนาการทำบุญเป็นส่วนหนึ่งที่ควรจะได้รับการสังคายนาทางความคิดแบบเป็นองค์รวมไงพี่บวกได้ไหมมีสมเหตุสมผลไหมแล้วพี่บวกคัดค้านคือในมุมหนึ่งอะพอกูลองมานั่งคิดอะกูรู้สึกว่าแบบทำไมมึงถึงต้องบริจาคให้วัดวะสิ่งที่พระต้องการจริงๆอะแม่งคืออะไรตอนที่พระเขามาบิณฑบาตมึงให้อาหารเขาแล้วเขาก็กินเพื่อที่เขาจะอยู่ต่อไปได้ในชีวิตอะใช่ไงด้วยอันนี้ปัก็ด้วยจจัยมันไม่สำคัญอะเงินมันแทบไม่สำคัญอะใช่เพราะฉะนั้นแบบจริงๆอะกูว่าการที่บอกว่าแบบเฮ้ยอย่าหยุดบริจาคอย่าหยุดทำบุญแม่งไม่เมกเซนส์เพราะว่าพระแม่งไม่ได้ต้องการการใช้เงินจริงๆ เงินกูเข้าใจนะว่าการทำนุบำรุงศาสนามันต้องใช้เงินบ้างแต่ว่ามันไม่มีทางที่มันจะใช้เงินเยอะมันไม่เหมือนโรงพยาบาลที่แบบไอ้เหี้ยแม่งต้องสร้างตึกเพิ่มแม่งต้องจ้างหมอเพิ่มแม่งขาดอุปกรณ์ใช่ด้วยพระมันไม่มีความต้องการด้านนี้วัดมันไม่มีความต้องการด้านนี้คือมึงแค่มีวัดมันก็พอแล้วมึงจะไปสร้างอะไรเพิ่มมันไม่จำเป็นมึงจะสร้างให้วัดมันสวยๆมันไม่ใช่สิ่งที่พระต้องทำใช่นี่มันเป็นความต้องการของฆราวาส อืมค่าน้ำค่าไฟเหี้ยอะไรแบบเนี้ยคือแบบกูเลยงงว่าเฮ้ยมึงทำไมมึงถึงจะพยายามสนับสนุนเรื่องการทำบุญใช่ไงอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเออไม่เห็นด้วยกับพี่กิ๊กไม่ได้บอกว่าพี่เขาคิดไม่ถูกอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่ามันไม่สมเหตุสมผลถ้ากลัวพระไม่มีข้าวกินก็กลับไประบบเดิมไหมอะแบบตื่นเช้ามาตักบาตรอะตื่นเช้าตีห้ามึงตื่นไหมล่ะมันก็ต้องใช่ถ้ามึงอยากทำบุญให้พระมีข้าวกินมึงก็แค่ซื้อของกินให้พระใช่มึงไม่ใช่เอาเงินให้พระประเด็นคือว่าที่มันเป็นระบบนี้เพราะมันกลายเป็นพุทธพาณิชย์ไงบุญมันเป็นพรอดักต์แล้วไงแล้วไอ้เนี่ยที่กูมองว่ามันเป็นปัญหาแล้วผมก็รู้สึกว่าแม้หลายๆเรื่องอะผมเห็นด้วยกับพี่กิ๊กแต่ผมว่ารู้สึกเนี่ยพี่กิ๊กยังติดอยู่กับปัญหาของกุศโลบายคำว่าบาปบุญแล้วพี่กิ๊กก็ยังมีพูดถึงว่าเนี่ยศรีกากอฟกับพระเหล่านี้ทำผิดประมาณนี้นะในทางพุทธศาสนาจะมีอะไรบ้าง1 2 3 4ตายไปเป็นเปรตบ้างไปเป็นเดรัจฉานบ้างอันเนี้ยคือ พอผมเจอพาร์ตนี้ผมก็แบบอ้าวพี่กิ๊กไม่เอาดิเอาแบบโอ้เนี่ยเอาแบบที่มันจับต้องได้อะมึงคุยแบบนี้มามันเป็น2ประเด็นที่ผมรู้สึกว่าผมอยากทักท้วงว่าผมไม่เห็นด้วยคือก็กลับไปกลัวพระไม่ดีก็กลับไปถวายปัจจัย4ให้เครื่องนุ่งห่มอะไรงี้ยาหยูกยาอะไรงี้นะพี่บวกนะไปตักบาตรอืมเออไม่ใช่เป็นแบบระบบเอาเงินไปซื้อบุญแล้วก็ถ่ายรูปอวด social อะไรเงี้ยว่ากูเป็นคนธรรมะธัมโมเงี้ยโอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยมันเป็นภาพที่มันอุจจาตากูมันหลายปีมากแล้วกูเห็นจากคนรอบตัวเยอะมากกูเบื่อมากก็เป็นพาร์ตที่ผมคิดว่าอยากทักท้วงพี่กิ๊กเล็กๆพี่วงเห็นด้วยไหมเห็นด้วยกับผมไหมเห็นด้วยอืมแล้วก็ผมรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณอยากทำบุญคุณอยากได้บุญจริงๆเนี่ยผมว่าแม่งมีอย่างหนึ่งที่เราชูได้นะก็คือคือเปลี่ยนจากการทำบุญโดยเงินเป็นการแบบว่าทำบุญโดยช่วยเหลือผู้อื่นหรือเผยแพร่ศาสนาเป็นการช่วยเหลือพระไปคือไอ้คนที่มันเข้าใจอะมันก็เข้าใจอยู่แล้วล่ะมันก็ทำอย่างนั้นแหละมันปัญหามันคือคนพอร์ชั่นใหญ่ที่อยู่กับกุศโลบายอย่างเดียวคือมึงไม่ไปที่ storytelling อะมึงติดอยู่กับ branding อย่างเดียวแล้วเขาให้ทำอะไรมึงก็ทำไงมันก็เลยเป็นตรงนี้ที่ผมคิดว่าจะต่อไปเป็นประเด็น3อะอันนี้คือไอ้พี่กิ๊กนี่คือพ็อยนต์ที่2พ็อยนต์ที่3คือผมคิดว่า
มันไม่ใช่ที่ตอนนี้เราจะโยนความรับผิดโยนขี้ไปให้รัฐไปให้สำนักพุทธไปให้คณะสงฆ์ต้องจัดการผมคิดว่าปัญหาสเกลนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาเชิงความคิดแล้วชาวพุทธเองมีหน้าที่สำคัญและหน้าที่ใหญ่ที่จะต้องมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่แค่เฮ้ยคุณรอสำนักพุทธทำงานไม่ดีเลยไปทำให้ดีดิตัวของฝั่งชาวพุทธเองอะมันก็ต้องผลักดันอะไรบางอย่างมันถึงเวลาแล้ว ที่ตอนนี้อะมึงจะมึงดึงพระลงมาคุยกับมึงง่ายๆไม่ได้ใช่ไหมมันสูงขึ้นไหมมึงเอาตัวเองขึ้นไปเทียบพระเลยแล้วก็บอกว่าทุกวันนี้มันเละมากแล้วมันถึงเวลาแล้วที่คุณน่ะจะต้องสังคายนาปรับปรุงตัวเองถ้าคุณไม่ปรับปรุงตัวเองเนี่ยผมทำได้เต็มที่คือเดินออกแต่ผมไม่สามารถสนับสนุนต่อไปได้เพราะฉะนั้นในมุมที่พี่กิ๊กบอกว่าเราควรจะสนับสนุนต่อไปวัดนี้ไม่ดีก็ลองเปลี่ยนไปวัดอื่นแต่ประเด็นของผมมันก็คือว่ามันไม่ว่าจะวัดไหนอะ ปัญหามันคือระบบและความที่มันไม่ได้รับการตรวจสอบและการมั่วซั่วอีลุงตุงนังอยู่หลังม่านเนี่ยมันมั่วไปหมดแล้วการที่เราจะเดินหน้าทำบุญอย่างเดียวเอะอะก็คือโอเคไปวัดนี้แทนก็ได้มานี่มันไม่เกิดแรงกดดันให้สังคมสงฆ์ที่อยู่กันมาแบบเนี้ยมันเกิดการปรับตัวไงเพราะเขามองว่าเขาเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์แล้วยังไงประชาชนก็ต้องยกมือไหว้เขาอยู่ดีมันเป็นหน้าที่ของชาวพุทธใหญ่ๆมากๆเลยที่จะเข้ามามีโรลตรงนี้ ถ้าคุณไม่อยากกดดันไปที่ความเชื่อความคิดแนวคิดศาสนาพุทธการออกมามันก็เป็นการกดดันอ้อมๆที่เรียกว่าไม่ต้องแอกชันอะไรมากอันนี้คือส่วนที่ผมคิดพี่บวงคิดว่าอันนี้ได้ไหมหรือว่าไม่สมเหตุสมผลก็ได้นะคือเราก็แค่แบบว่ายึดแค่หลักศาสนาอืม ส่วนอื่นก็ไม่ต้องสนใจผมตอนนี้นะผมไม่คาดหวังว่าทางพระพระชั้นผู้ใหญ่สำนักสงฆ์เนี่ยเขาจะมาแก้ไขเรื่องพวกนี้หรอกไอ้กุศโลบายที่มีปัญหาชาตินี้ชาติหน้านรกสวรรค์ไปนิพพานหลุดพ้นสะสมบุญเดรัจฉานอะไรอย่างเงี้ยไอ้คอนเซปต์ตรงเนี้ยมันเป็นกุศโลบายที่ผมคิดว่ามันเวิร์กในอดีตแต่มันสร้างปัญหาในอนาคตเยอะมันมีการตีความที่แตกต่างกันไปหลายๆคนซัปพอร์ตเรื่องนี้แล้วก็บอกว่า เฮ้ยกุศโลบายสะสมบุญกลัวบาปนี่ดีนะคนมันจะได้เกรงกลัวบาปไม่ทำผิดแล้วก็ทำสิ่งที่ดีมากขึ้นอันนี้มันคือภาพที่มึงคาดหวังไงว่ากุศโลบายนี้มันจะเวิร์กแต่ว่าใช่ความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นคืออะไรสะสมบุญก็คือแม่งเอาตังค์ไปซื้อบุญกันแม่งเอาตังค์ไปซื้อของถวายพระแล้วแม่งก็กลับบ้านแต่ว่าในหัวแม่งไม่คิดอะไรเลยและไอ้คำว่ากลัวบาปอืมก็คือไม่อยากพูดจาไม่ดีถึงพระไม่อยากมีปัญหากับคนอื่น ไม่อยากสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรอื่นเพราะกลัวว่าตัวเองจะไปสร้างค่าบาปเพิ่มไปเหยียบเท้าคนอื่นเพิ่มไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นความกลัวให้มึงไม่กล้าที่จะตักเตือนองค์กรที่มีปัญหาอยู่สะสมบุญกลัวบาปมันออกมาเป็นภาพนี้มันไม่ใช่ภาพที่คนเขาคิดกันนั่นเนี่ยคือสิ่งที่ผมไม่อยากจะสื่อประเด็นคือบางทีเนี่ยคนแม่งไม่กลัวบาปแต่คนไม่อยากสะสมบุญด้วยแน่ไงแม่งกลายเป็นว่าทีนี้ก็คือกูจะไปโกงเงินคนอื่นยังไงให้กูมาซื้อบุญได้คือพาร์ตกลัวบาปแม่งตัดออกแล้วพาร์ตสะสมบุญแม่งอยู่ในหัวทีนี้นี่เหี้ยหนักเลยแทนที่มันจะไม่มีความกระหายเงินกลายเป็นว่ามันกระหายเงินเพราะมันต้องเอาเงินไปซื้อบุญใช่แต่มันพี่บวงไม่กลัวบาปมันคือแม่งปัญ ทำเว็บพนันแม่งหลอกแดกแม่งสแกมเมอร์ใช่ อันนี้ผมเอเห็นด้วยอเลยว่ากุศโลบายเนี้ยมันฉายให้เห็นผลลัพธ์แล้วว่ามันไม่เวิร์กอย่างที่คนเข้าใจแล้วมันสร้างผลกระทบแย่มากกว่าด้วยซ้ำไอ้คนที่มันเข้าใจคอนเซปต์ของบุญเรื่องบาปเป็นการประพฤติเป็นเรื่องของความคิดเป็นเรื่องของเจตนาเนี่ยผมไม่มีปัญหากับคนกลุ่มนี้อยู่แล้วผมว่ามันเมกเซนส์อยู่แล้วมันไม่มีปัญหากับคนที่มันตีความผิดแล้วมันเป็นพอร์ชั่นใหญ่ของสังคมแล้วมันก็ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่พอมึงไอ้เหี้ยก็ต้อง วันนี้อาทิตย์แล้วต้องพาจูงแม่เข้าวัดไปสัก1ดอกถ่ายรูปพระพุทธรูปหน่อยมึงนั่งขัดสมาธิหยอดเงินลงตู้ไปอย่างเงี้ยยังไงแล้วอะเงินมันก็จะไหลเข้าไปแล้วพอเงินมันไหลเข้าไปในมนุษย์กลุ่มสงฆ์เนี่ยมันก็เกิดความเสื่อมไงเพราะว่าคนมันเปราะบางมึงจะเอาว่าเฮ้ยพระต้องปฏิบัตินะใจต้องแข็งนะถ้ามึงดูเนี่ยเจ้าอาวาสระดับท็อปๆระดับการศึกษาชั้นประเรียนไหนอะแม่งเสวกันหมดอะมันทำให้มึงพอจะเห็นว่าไอ้เหี้ยสิ่งที่เขาวางตัววาง branding ของเขามันข้างในมันกลวงหมดเลยพี่บวงทั้งพระอืม และผู้ที่ไปไหว้แล้วกูคิดว่ายิ่งเราสนับสนุนกุศโลบายนี้ให้ยังอยู่เท่าไรความสง่างามของศาสนาพุทธก็ยิ่งพังทลายลงมาเท่านั้นอันนี้คือความคิดกูพี่บิ๊กเห็นแชทที่สีกาก๊อฟเขาคุยกับเจ้าพระคุณปะโอ้โฮคนไหนอะกูก็จำไม่ได้แล้วคนไหนที่แบบว่าตอนแรกถ่ายเซลฟีไปให้ดู
แล้วแล้วเจ้าพระคุณก็บอกว่าอะไรเปิดเลยเหรอ เปิดเลยเปิดอเลยยากดูอะไรเงี้ย อา แล้วศรีกาก็ถ่ายจิ๋มไป เออ แล้วเจ้าพระคุณก็บอกสวย สวยดิ แล้วมีรูปเดียวเหรอ เออก็ต้องขอดูอยู่แล้ว คือมึง อืม อ่านสิ่งที่พระพิมพ์อะมันก็คือสิ่งเหมือนคล้ายๆกับเราอะพี่บวงผมไม่ได้คิดว่ามันเลวร้ายแต่มันก็คือมันเป็นปฏิกิริยาของผู้ชายโง่ๆคนหนึ่งที่ทำอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ควรจะไปอยู่ในร่างของนักปราชญ์ระดับสูงที่กุมบังเหียนอุตสาหกรรมทางความคิดไงมันดูไม่ได้ไงพี่บวงหรือพี่บวงคิดว่าไม่เกี่ยวมันทก็เกี่ยวนะมันก็ทำให้เห็นถึงแบบความจริงที่ว่าคนที่เขาแบบว่าห่มผ้าเหลืองแล้วก็มียศสูงๆมันไม่ได้สูงส่งอะไร อืมใช่ไง ขอบคุณคุณรัตตา360นะฮะ100บาทส่วนหนึ่งเหมือนจะให้เงินเพราะสะดวกให้พระเอาเงินไปใช้ซื้อเองไม่ต้องถามพระเพราะมันก็มีสำนวนว่าตักบาตรอย่าถามพระเดี๋ยวให้ของไม่ต้องการไปก็เสียฟรี ก็มันก็ควรจะมีเป็นแบบว่าข้างหน้าวัดไปเลย ว่าอืม เดือนเนี้ยข้าวของเครื่องใช้ของพระเนี่ยใช้เท่าไรแล้วได้เงินไปเท่าไรแล้ว เขาครบแล้วก็ปิดบสมมุติริจาคว่าเออสมมุติบอกว่าเดือนนี้ต้องการเงิน10,000บาทแล้วก็แยกย่อยมาเลยว่า10,000บาทเนี่ยสำหรับพระกี่รูปซื้ออะไรบ้างกี่บาทพอครบ10,000บาทปุ๊บปิดหลอดไม่รับบริจาคเพิ่มอ้าวน่าสนใจนะพี่บวงไอ้สัตว์สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้ายังมีเลย เออทำไมพระจะทำไม่ได้ สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่พวกกูไปบริจาคมาที่ขอนแก่นน่ะไปขอนแก่นมาไปบริจาคมีขึ้นรายละเอียดเลยว่าต้องการอะไรเท่าไรเขาลิสต์ของมาเลย10ของที่ต้องการชิ้นละเท่าไรกี่ชิ้นอันนี้ดีทำไมพระทำไม่ได้อันนี้ดีพี่บวงแต่ผมตอบได้เลยว่าทำไมพระทำไม่ได้ ทำไมอะ เพราะถ้าเกิดวัดไหนเริ่มทำแบบนี้เมื่อไหร่ปุ๊บจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคนที่ทำบุญมันจะไปวัดอื่นแทนเพราะว่าเออคนที่มันทำบุญน่ะมันไม่ได้มีเจตนาอยากบำรุงศาสนามันมาทำบุญเพื่อมันจะเอาบุญเข้าตัวเองไงเนี่ยมันก็อย่างงี้มันก็เป็นเชนแห่งความเสื่อมเสียอยู่ดีอะใช่ไงมันเป็นเชนแห่งความสูญเสียแล้วก็ถึงได้บอกไงว่าถ้าอยากจะปรับตรงไหนมันก็ต้องเนี่ยปรับตรงนี้อาตั้งแต่แรกอันนี้ผมเห็นด้วยอันนี้เป็นมูฟที่ดีแล้วมีคนบอกว่าผิดศีลก็ต้องถามว่าผิดศีลข้อไหนอะเพราะว่าตรงนี้มันมี bypass ได้คือถ้าสมมุติพระทำเนี่ยพระคงผิดศีลแต่ว่าถ้าวัดทำกูว่าไม่ผิดนะให้ฆราวาสมาทำไม่ผิดอืมก็เหมือนพระถือเงินผิดศีลแต่ว่าฆราวาสถือเงินไม่ผิดไงเขามีก็ให้นี่นี่ฆราวาสถือเงินแทนพระไงเขาเรียกว่าอะไรไวยากรณ์เหรอไวยากรณ์อะไรนะมันจะมีชื่ออยู่อะเอเป็น อให้ฆราวาสทำได้ เออแล้วอีกส่วนหนึ่งที่คุณรัฐาบอกมาก็คือว่าไอ้ระบบเงินเนี่ยมันเข้ามาตอบในเรื่องของความสะดวกสบายนะทั้งคนบริจาคแล้วก็ตัวพระเองนะมันจะได้แบบง่ายหน่อยไม่ได้เอามาเป็นของแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ควรจะมาแอพพลายใช้กับอุตสาหกรรมแห่งนักปฏิบัติมึงควรจะเอาไปใช้กับธุรกิจแต่ว่าถ้ามึงมาสายปฏิบัติแล้วความสะดวกสบายไม่ควรจะเป็นเหตุผลที่มึงเอามาใช้ทำอะไรมันควรจะเป็นว่าเราทำสิ่งนี้เพราะอะไรมากกว่าถ้ามันไม่สะดวกสบาย แต่มันสมควรทำมันควรจะเป็นองค์กรศาสนานี่แหละที่แม่งเริ่มให้องค์กรอื่นเห็น เราอยู่ในยุคปัจจุบันนี้มันไกลเกินกว่าแล้วที่เราจะกลับไปปฏิบัติกันแบบเดิม โดยที่เราไม่ตั้งคำถามหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพิธีกรรมหรือความคิดหรือการทำอะไรเงี้ยในศาสนา ผมคิดว่าคือผมพูดผิดคือไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ถ้าคุณอยากจะใช้แบบเดิมแต่คุณก็จะวนลูปอย่างงี้ไปเรื่อยแล้วมันก็จะยิ่งตกต่ำอย่างงี้ลงไปเรื่อยในความคิดผม เพราะว่าหลายคนเขาบอกว่า โอ๊ยเรื่องพระปี้กันไม่ตกใจเลยวะมึงไปดูถ้ามึงใครอ่านพระไตรปิฎกได้มึงไปเจอพระสมัยก่อนน่ะยิ่งกว่านี้อีกปี้ลิงปี้ศพก็คือมันก็ดูเหมือนจะเป็นคำกล่าวอ้างที่ดีแต่คำถามก็คือว่าถ้าหลักธรรมพระพุทธวินัยมึงมันเวิร์กแล้วมันเกลาคนได้จริงๆอะ2,500 ปีมาทำไมพระแม่งยังส้นตีนอยู่อีกวะมันไม่อัปเกรดเลยเหรอวะมึงไม่ใช่คนอีกระดับหนึ่งที่กูควรศรัทธาแล้ววะมันก็ยังคงเป็นพระส้นตีนปี้มั่วไปหมดอยู่อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะตั้งคำถามกับพระไตรปิฎกแล้วหรือ อันนี้คือคำถามผมมันไม่ได้เลยทำไมอะถ้าถูกเปลี่ยนมันก็ไม่ใช่ของแท้ที่เขาชอบพูดกันอะนี่ไงไอ้เหี้ถ้ายพุทธแท้มันถูกเปลี่ยนแปลงไปแสดงว่ามันไม่ใช่ของแท้ผมขอยืนยันอีก1ครั้งว่าผมพูดด้วยความหวังดีทั้งกับสังคมไทยและกับศาสนาพุทธไทยแล้วผมมองว่าในมุมของคนพุทธเขาก็มีความคิดเห็นมีข้อเสนอหลากหลายมากมายที่จะทำยังไงให้มันเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้น แต่ในมุมที่ผมเสนอไปเนี่ย3ข้อเนี่ยมันเป็นมุมมองจากคนนอกศาสนาแล้วรู้สึกว่าเพนพ็อยนต์ตรงเนี้ยถ้าคุณไม่แก้
ก็วนหนักอยู่แบบเดิม ส่วนตัวผมเองผมไม่ใช่คนที่นับถือศาสนาในหัวนะ อื แต่ ม ผมนับถือศาสนาในบัตรประชาชน อืม ก็มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรในหัวผม อืม หัวผมมันก็โล่งอยู่แล้วเกี่ยวกับศาสนา ศาสนา อืม จะเป็นไงก็เรื่องของมัน ก็เรียกว่าไม่กระทบกับเรา เราพูดคุยถกเถียงเนี่ย เรียกว่าเราคุยกับเรื่องของคุณ ถ้าคุณไม่ปรับตัวหรือไม่หาวิธีการที่มันตอบโจทย์ และมันแก้ไข เพนพ็อยนต์ ได้จริง ๆ มันก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในศาสนาแหละ ที่ควรจะต้องรู้สึกเดือดร้อนมากกว่าเรา อืม อืม พ็อยนต์ สุดท้ายถ้าเกิดว่าจะ แอด เป็นประเด็นที่ 4 ผมเคยพูดไปก็คือ ผมอยากให้รัฐมันมีความเป็นอิสระมากขึ้นจากศาสนา เพื่อตัวศาสนาเอง และเพื่อตัวรัฐด้วย Secular อื State หลาย ม คนอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้นะ ก็เรียกว่ามาแชร์กัน Secular State หมายถึงประเทศหรือกลุ่มประเทศใดที่ปกครองตัวเองเนี่ย แยกศาสนาออกจากอำนาจรัฐ และ treat ทุกศาสนาเท่ากัน ผมคิดว่าอันนี้อืม เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ช้าก็เร็วควรจะ แอปพลาย เข้ามา นะ อืม